ไปโอ้โหมีสลิปโอ้ยยาวๆชุดยาวๆชุดยาวๆชุดยาวๆพอต้นไม้ 12.5 วิก็ถือว่าโอ้โหว้าวแล้วอะโอเคประมาณสัก120ยัดเลยโอ้โหยอดเยี่ยมมากครับช่วงล่างสปอร์ตจริงๆแต่ยังไม่สัมผัสถึงความกระด้างกระเด้งนะ3 2 1โคตรคมคุณแม่งคือเบรกรถระดับแบบซุปเปอร์คาร์จริงๆแบบเดียว185เร็วครับถ้าเทียบความแรงกันเนี่ยมันต้องยกให้ Porsche Macan Turbo EP นะฟอกไลท์ EP ล่าสุดครับวันนี้เรียกว่ามันอีกแล้วโอ้โหนะครับได้จากคันนี้มาเลยนะครับก็คือว่าเป็นรถยนต์นะครับแบรนด์ระดับซุปเปอร์คาร์นะครับทรง SUV ไฟฟ้าจากอิตาเลียนนะครับนั่นก็คือครับ Maserati Grecale Folgore เดี๋ยวผมจัดหนักให้เลยครับวันนี้นะครับว่าขับขี่บนท้องถนนนะครับมีความไดนามิกขนาดไหนเล้าใจขนาดไหนขับดีขนาดไหนนะฮะแล้วก็หรูหราแหมคุ้มค่าเงินที่จะจ่ายไปไหมวันนี้ผมมีคำตอบครับและเหมือนกับเช่นเคยครับก่อนที่จะไปสนุกกันครับไปพบกับสปอนเซอร์ของเราก่อนครับดูกันก่อนครับว่ารถอะไรนะครับกอร์ดอนเมเร่นะครับคันเดียวในเมืองไทยนะครับ1 ใน 100 คันจอดอยู่นี่แล้วไว้วางใจนะครับในการติดฟิล์ม Expel Ultimate Fusion ครับแรปทั้งคันเลยนะครับเห็นแบบนี้นะครับไม่มีส่วนไหนที่ไม่แรปนะครับปกป้องเต็มระบบนะครับที่สำคัญครับมีส่วนผสมนะครับของ Hydrophobic Property นะครับไหลลื่นผิวเป็นธรรมชาติน้ำไม่เกาะนะครับสุดยอดมากๆและที่สำคัญครับมีฟีเจอร์นะครับ Self Healing อย่างที่อธิบายไปแล้วนะครับว่าการลอยขีดข่วนได้ดีเยี่ยมครับด้วยความหนาของ200ไมครอนเนี่ยทำให้ความทนทานต่อการเจอพวกสะเก็ดหินหรือ Minor Scratch เนี่ยดีมากๆและที่สำคัญสีขาวแบบนี้ไม่ต้องกลัวครับที่จางป้องกันการซีจางด้วยครับอย่ารอช้าครับแหมเรียกได้ว่านะครับมาติดเถอะครับบอกเลยว่ารถระดับโลกอย่างนี้ยังให้ความไว้วางใจที่ Expel Auto Skin รามอินทราครับหลายๆคนที่เป็นแฟน Maserati นะฮะก็คงจะทราบดีอยู่แล้วนะครับว่า Maserati เนี่ยก็ทำรถยนต์ SUV ระดับนะครับเขาเรียกว่า High Performance Luxury เนี่ยมาแล้วนะครับก็คือตัว Lavante นะฮะส่วน Grecale เนี่ยก็ออกมาเขาเรียกว่าสักพักแล้วนะฮะก็ introduce สู่ตลาดเนี่ยมีให้เลือกทั้ง2แพลตฟอร์มนะครับในรูปแบบของขุมพลังแบบ internal combustion นะครับก็จะมีให้เลือกอยู่2รุ่นนั่นก็คือ Grecale GT ในรุ่นเริ่มต้นนะครับเครื่องยนต์4 สูบ 2.0 ลิตรเทอร์โบพ่วง My Hybrid นะครับแล้วก็รุ่นท็อปสุดของเขาก็คือตัว Grecale Trofeo ที่ใช้เครื่องยนต์นะครับ V6 Twin Turbo นะครับ Nettuno นั่นเองนะฮะที่นะครับเราก็เคยนะครับส่วนตัวผมเนี่ยได้เคยทำคลิปไว้แล้วนะครับในตัว Maserati ตัว Gran Turismo Modena นะครับที่ใช้เครื่องยนต์เดียวกันนี่แหละฮะในตัวท็อปของตัว Grecale นะฮะแล้วก็มาเจ้าคันนี้ครับก็เรียกว่าเป็นเวอร์ชันไฟฟ้าของเขานะครับในแพลตฟอร์มเดียวกันก็เรียกว่า Maserati Grecale Folgore นั่นเองนะฮะในเรื่องของแชสซีตัวถังเนี่ยแชร์ลิงกันนะฮะในเมื่อที่จะทำออกมาเป็น2 choice ให้ลูกค้าได้เลือกใช้เนี่ยดังนั้นเนี่ยตัวแชสซีเนี่ยก็เป็นแชสซีที่ใช้ร่วมกันนั่นเองนะครับตัว Grecale Folgore เนี่ยไม่ได้เป็นรถไฟฟ้าที่สร้างจากกราวอัพนะครับอาศัยนะครับโครงสร้างแชสซีตัวถังเดียวกับตัว Grecale ICE ปกตินะฮะในด้าน Dimension เนี่ยมีขนาดนะครับก็ไม่ต่างกับรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปนะฮะก็คือหน้ากว้างนะครับประมาณ 1.9 เมตรความยาวประมาณ 4.8 เมตรความสูงประมาณ 1.6 เมตรนะครับและ Wheel Base เนี่ยถือว่าเป็นของดีถึงแม้ว่าจะจัดอยู่ในกลุ่ม Compact SUV นะครับแต่ Wheel Base เนี่ยค่อนข้างยาวเลยทีเดียวอยู่ที่ 2.9 เมตรเลยน้ำหนักตัวครับเห็นแบบนี้นะครับก็จะอยู่ราวๆ 2.48 ตันนะก็เรียกว่าหนักไหมก็ค่อนข้างหนักแล้วแหละครับครั้งหลังเนี่ยมีความจุอยู่ประมาณ535ลิตรครับเรียกว่าใหญ่ส่วนด้านขุมพลังครับใช้ขุมพลังแบบมอเตอร์คู่นะฮะที่ให้แรงม้ารวมนะครับอยู่ที่550 HP นะครับแรงม้าเลยแล้วก็ส่วนนะครับแรงบิดเนี่ยรวมกันสูงสุดได้820นิวตันเมตรนะฮะลำพังเนี่ยตัวมอเตอร์เนี่ยจับแยกนะครับอยู่ที่เพลาหน้าเพลาหลังแต่ละตัวเนี่ยถ้าจะแยกแรงม้าแรงบิดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ278แรงม้าแรงบิดอยู่ประมาณ410นิวตันเมตรนะฮะก็เรียกว่ามันขึ้นอยู่กับสภาวะการในการขับขี่ของคุณในภาวะต่างๆถ้าคุณกดคันเร่งเพื่อคลิกดาวน์เนี่ยมอเตอร์คู่ก็จะถูกให้ทำงานพร้อมกันทันทีนี่อันนี้จะเป็น550แรงม้า820นิวตันเมตรแต่ถ้าในภาวะที่คุณขับเนี่ยล่องขับเรื่อยๆนะฮะก็ระบบ Drive Logic ก็จะผลักไปที่ระบบขับเคลื่อนนะครับล้อหลังนะฮะก็จะกลายเป็นมอเตอร์เนี่ยก็จะประมาณ278ม้านะครับแล้วก็แรงบิด410นิวตันนั่นเองส่งกำลังครับด้วยเกียร์ Single Speed ขับเคลื่อนแบบ All Wheel Drive ตาม Drive Logic ที่ผมเมื่อกี้อธิบายไปเห็นแบบนี้นะครับอัตราเร่งนะครับ0 ถึง 100เนี่ยอยู่ที่ 4.1 วินาที0 ถึง 200ครับ 16.1 วินาทีและ Top Speed ครับอยู่ที่220 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ประมาณนี้นะครับนี่ก็คือ on paper แบบคร่าวๆช่วงล่างครับหน้า double wishbone หลัง multi link แล้วก็ใช้ช่วงล่างนะครับเจ้าคันนี้นะครับตัวเวอร์ชัน Grecale Folgore เนี่ยมาพร้อมกับนะครับระบบ Active Air Suspension นะครับมาพร้อมเลยนะครับก็เป็นช่วงล่างถุงลมที่สามารถปรับแปรผันได้ตามโหมดการขับขี่ต่างๆและที่สำคัญก็สามารถที่จะยกสูงโหลดเตี้ยได้ยกสูงสุดได้บวก35มิลโหลดเตี้ยสุดได้ลบ30มิลลิเมตรนั่นเองแถมนอกจากนี้นะครับยังมีโหมดนะครับไว้สำหรับขับลุยเต็มที่เลยก็มี Off Road โหมดด้วยโอเคถามว่ารู้สึกยังไงนะครับประมาณ5นาทีแรกที่มาขับขี่นะฮะฟีลหนึ่งเลยที่มีความโดดเด่นชัดเจนและแตกต่างกับรถสปอร์ต SUV คันอื่นที่ผมขับนะผมว่ามาเซราติโดดเด่นมากในการจูนน้ำหนักพวงมาลัยแหลกพวงมาลัยนี้มีความเฟิร์มมีความน้ำหนักตัวที่ยอดเยี่ยมแล้วก็มีความไดเรกที่สื่อผ่านมาถึงมือแม้กระทั่งเนี่ยตอนช่วงที่ออกมาจากปั๊มน้ำมันเนี่ยก็สัมผัสได้แล้วว่ารถคันนี้นี่พวงมาลัยดีมากเลยนะฮะแล้วก็เมื่อกี้ที่ขับมาด้วยคุยไปด้วยเนี่ยไม่ได้ขับเร็วก็จะสัมผัสได้ถึงความเงียบแล้วก็ความสุนทรีของช่วงล่าง Air Suspension Set นี้ที่เรียกว่านั่งสบายจริงๆเดี๋ยวผมจัดให้ครับในเซสชันต่อไปครับในแบบโหมดสปอร์ตว่ามันจะวิ่งแล้วก็เจ๋งขนาดไหนครับมาครับก่อนที่จะไปซิ่งกันนะครับเหมือนเดิมนะครับขอแนะนำ Drive Mode ก่อนนะครับว่าเจ้า Maserati Grecale ตัว Folgore คันนี้เนี่ยมี Drive Mode นะครับกี่โหมดนะฮะเรามาดูที่ตัวพวงมาลัยนะฮะ Drive Mode นะครับหนอบจะอยู่ตรงนี้นะฮะทางขวามือทางซ้ายมือจะเป็น Start Engine Stop Motor เรียกว่า Start Motor Stop Motor ดีกว่านะฮะส่วนขวามือก็จะเป็น Drive Mode นะครับเป็น Dial แล้วก็สังเกตดีๆฮะมันจะมีปุ่มนะครับช็อตคัทมาที่เป็นรูปโชคอัพเนี่ยให้คุณสามารถเข้ามาปรับแต่งโชคอัพได้เองเลยนะไม่ต้องอิงกับไดโหมดก็ได้ว่าคุณจะอยู่ไดโหมดไหนคุณอยากได้โชคอัพเฟิร์มหรือคุณจะไม่อยากเฟิร์มคุณก็มากดคอนโทรลได้เลยอ่ะเรามาไดอัลกันหมุนไปปุ๊บเนี่ยก็ฝั่งจอคนขับก็จะมีทั้งหมดนะครับ4บรรทัดนะครับก็จะมีทั้งหมดเนี่ย4โหมดด้วยกันเริ่มจากนะครับผมเริ่มจากออฟโรดโหมดก็แน่นอนครับโหมดนี้นะครับก็ maximum speed จะทำได้อยู่ประมาณ130กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับไม่เกินนี้นะฮะแล้วก็เพื่อการขับขี่แบบออฟโรดทุกอย่างในจูนนิ่งเข้ากันหมดแล้วก็รวมไปถึงยกสูงตัวAir Suspension นะครับสูงขึ้นมาอีกประมาณบวก35มิลลิเมตรเพื่อขับลุยนะต่อมาครับก็จะเป็น Max Range เพื่อความประหยัดชื่อก็บอกแล้วนะฮะนี่ครับก็จะเพิ่มขึ้นมาเมื่อกี้เขาบอกเลยนะฮะใช้โหมดนี้ปุ๊บเนี่ยเขาจะเพิ่มขึ้นมาอีก18กิโลเมตรนะครับณตอนนี้ที่เขา estimate ไว้ว่าแบตที่เหลืออยู่ตอนนี้วิ่งได้312ประมาณนั้นเพื่อประหยัดGT คือโหมดปกติใช้งานได้ everyday use เมื่อสักครู่ที่ขับมาก็ขับโหมด GT ทุกอย่างคือเขาเรียกว่าบาลานซ์ที่สุดเรียกว่าอย่างนั้นแล้วกันสุดท้ายครับโหมดสปอร์ตปุ๊บเนี่ยเขาจะให้นะครับสั่งการให้มอเตอร์หน้าหลังนะครับทั้งคู่เนี่ยทำงานเต็มที่เพื่อรีดสมรรถนะสูงสุดครับที่550ม้าแล้วก็แรงบิดเนี่ยที่820นิวตันเมตรแล้วก็รวมไปถึงนะครับจะมีการนะครับจูนนิ่งในเรื่องของระบบการทรงตัวเนี่ยให้เป็นแบบเรียกว่าปล่อยหลุดเล็กๆน้อยๆมี slip angle หน่อยๆนะครับให้รู้สึกว่าขับแล้วเร้าใจแล้วรวมไปถึงครับส่งแรงขับแรงบิดเนี่ยเต็มที่เพื่อการขับขี่แบบสปอร์ตเรามาดูนะครับตอนนี้ผมจะไปโหมดสปอร์ตนะฮะแต่ก่อนที่จะไปเนี่ยจะมาแนะนำหน้าจออะไรนิดนึงนะครับตอนนี้หน้าจอปกติส่วนบนเนี่ยที่จะบอก Data เกี่ยวกับการขับขี่เนี่ยณตอนนี้ก็จะบอกเกี่ยวกับนี่นะครับว่าการทำงานนะครับเนี่ยมอเตอร์นะครับว่ากี่แรงม้าเขาให้หน่วยเป็นกิโลวัตต์นะฮะฝั่งซ้ายนะฮะแล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นบอกเนี่ยครับว่าแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับอุณหภูมิแบตเท่าไหร่นะครับอันนี้คือแบต12โวลต์ว่าตอนนี้นะครับกำลังไฟยังอยู่ดีไหมอะไรประมาณนี้นะฮะเราสามารถเข้ามานะครับปรับแต่งได้ปรับเปลี่ยนหน้าจออะไรต่างๆได้เดี๋ยวนะปึ๊บอย่างอันนี้นะฮะแนะนำเลยนะฮะมันก็จะเป็นเนี่ยฮะหน้าจอไปเต็มๆให้เราได้สนุกกัน Electric Motor ครับก็จะเป็นหน้าเกจนะฮะเป็นแบบดิจิตอลเกจนะครับบอกนะครับว่าแรงขับเคลื่อนเนี่ยที่มอเตอร์หน้าและหลังเนี่ยตอนนี้ทำงานอยู่ในสัดส่วนเท่าไหร่นะฮะก็เจ๋งดีแบบเรียลไทม์เลยเราขับไปเราก็จะเห็นเลยนะฮะต่อมา Torque Management ครับเราจะเห็นว่าแรงขับเคลื่อนเนี่ยไปที่ล้อคู่หน้าล้อคู่หลังเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์เราจะเห็นหมดนะฮะซึ่งอันนี้ก็ดีนะครับส่วนต่อมาครับอันนี้สนุกแน่นอนเหมือนตอนที่เราขับทดสอบตัวมาเซราติตัวGran Turismo Folgore นะฮะก็จะเป็นหน้าจอนี่ครับ Drag Race นะครับว่า0-100นะครับเขาจะมีตัวจับเวลาให้เลยว่ากี่วินาที
เบสแลปเท่าไหร่0-160เท่าไหร่0-200เท่าไหร่ควอเตอร์ไมล์เท่าไหร่แล้วก็ breaking distance เนี่ยอันนี้จะเทสไม่ได้ถนนหลวงนะฮะเดี๋ยวทำให้ดูเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ off road mode ครับหน้าจอนี้ก็เหมาะสำหรับตอนไปขับลุยนะฮะเราก็จะเห็นมุมพิชมุมโรบอกเป็นองศานะครับแล้วก็นี่ครับความสูงของช่วงล่างนะฮะว่าตอนนี้อยู่เลเวลไหนอะไรประมาณนี้แล้วก็สุดท้ายครับจะเป็น accessory gauge เมื่อสักครู่นะฮะอย่างที่บอกว่าแบตเตอรี่เลเวลแบตเตอรี่เทมอุณหภูมิของแบตนะครับแล้วก็เจ้าแบต12โวลต์แล้วแต่ชอบครับว่าคุณอยากให้ขึ้นมาหน้าจอไหนอะไรก็ได้แต่ผมขอดูตอนนี้ผมขอดูหน้าจอนี้ดีกว่านะว่า Torque Split มันทำงานยังไงโอเคตอนนี้อยู่ใน Sport Mode เรียบร้อยนะครับผมขอปรับSport Mode ปุ๊บเนี่ยตัว Shock Up ก็จะมาในเป็นโลโก้ตัว S นะครับ Sport โดยอัตโนมัติอยู่แล้วlet's go เกียร์เหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นนะครับสวิตช์เกียร์อะไรอยู่ตรงนี้เลย PRND นะฮะเป็นแบบดิจิตอลไลซ์เลยพออยู่ในโหมดสปอร์ตนะครับผมตอนนี้เคลื่อนตัวด้วยความเร็วแบบ maneuvering นะพวงมาลัยน้ำหนักตัวผมคิดว่าไม่แตกต่างกับเมื่อสักครู่นะฮะในโหมด GT นะซึ่งจริงๆพวงมาลัยมันเนี่ยให้ฟีลที่ direct มาก direct ก็คือเนี่ยนะเวลาคุณบังคับทิศทางไปทางไหนเนี่ยเรารู้สึกเลยว่ามันคมแล้วไปมีฟีดแบ็กส่งผ่านมาที่มือเราด้วยนะแล้วก็น้ำหนักตัวเนี่ยเรียกว่าจูนมาพอดีมากเลยไม่ได้เบาแรงเกินไปนะฮะเดี๋ยวเราไปดูพฤติกรรมของพวงมาลัยตอนบนความเร็วสูงหน่อยว่าประมาณไหนไปครับโอ้โหมี SR ด้วยว่ะโอ้โหเล้าใจนะตามสไตล์อิตาเลียนจริงๆเลยมันต้องอย่างนี้นะฮะมี SR นะครับก็แน่นอนครับเขาจะใช้จะให้ระบบ ESP เนี่ยเรียกว่าเป็นแบบสปอร์ตนะครับยอมปล่อยให้หลุดบ้างอะไรเล็กน้อยฟิลหน้าตอนนี้นะครับเราชุดเร็วมากไม่ได้รถเยอะความเร็วหน้าปัดประมาณ80ปลายเนี่ยกับการเข้าโค้งกว้างสักครู่เป็นฟิลที่ดีมากผมรู้สึกเลยว่าคอนเนคกันเลยนะครับระหว่างรถกับคนขับส่งผ่านมาที่องศาของพวงมาลัยนะครับไม่ว่าจะเป็นแรงฟีดแบ็กของพวงมาลัยนะครับแรงตึงมือน้ำหนักตัวพวงมาลัยยอดเยี่ยมช่วงล่างนะครับแข็งตึงขึ้นมาสัมผัสได้ว่าแข็งตึงขึ้นมากว่าโหมดGT นะฮะแต่ก็รู้สึกว่ายังไม่ได้แบบกระด้างอะไรมากนะอาจจะเป็นเพราะแก้มยางของเซตนี้ด้วยนะครับหน้า45หลัง40ไม่ได้ถือว่าแก้มยางนี้แบบบางเกินไปเดี๋ยวลองชูดูนิดไปครับโอ้โหก็มาทันทีเหมือนกันนะเสียงมอเตอร์คาแรคเตอร์เหมือนกับตัว Gran Turismo Folgore เลยมันจะไปครับเป็นยังไงโอ้โหเบรกเฟิร์มและเป็นสไตล์แบบมาเซราติจริงๆคือมีแรงต้านเท้าขึ้นมาบนแป้นเบรกนะครับให้เราได้เบรกแบบเต็มที่ใช้แรงกดไปเต็มๆนะครับแล้วก็โมดูเลตก็คือบาลานซ์เบรกลงไปได้เรื่อยๆคำนวณหาระยะเบรกที่แม่นยำด้วยการที่เราไม่จำเป็นต้องเกรงฝ่าเท้าไม่จำเป็นต้องเกรงหลังเท้านะให้เมื่อยเลยนี่ก็คือคาแรคเตอร์ที่ดีมากๆนะครับของมาเซราติซึ่งผมชมแล้วชมอีกชมต่อแล้วก็ความรู้สึกดีๆแบบนี้ก็ถ่ายทอดมาสู่เจ้าเกคาเล่ในเวอร์ชั่นโฟกัลเล่เหมือนกันนะโอ้ก็เรียกว่าเป็นรถสปอร์ต SUV ที่ฟีลการขับขี่เนี่ยผมบอกตรงๆเลยว่าเฮ้ยแม่งแตกต่างกับรถ เขาเรียกว่าperformance SUV แบบอื่นที่เคยขับนะฟีลช่วงล่างมันคอนเน็กมากแล้วก็มีฟีลนะครับปั๊มรีบาวที่ค่อนข้างเนี่ยฮะยุบยืดต่ำนะมีความรู้สึกว่าอาการยุบนะครับปั๊มเนี่ยต่ำแล้วก็คืนตัวเนี่ยเร็วนะฮะก็เป็นคาแรคเตอร์แบบช่วงล่างสปอร์ตจริงๆแต่ยังไม่สัมผัสถึงความกระด้างกระเด้งนะต่อไปครับวันนี้รถเยอะนิดหนึ่งเดี๋ยวผมวนให้ดูอีกรอบดีกว่าตรงนี้รถเยอะมากแล้วใช้ความเร็วไม่ได้เลยก็เป็นฟีลที่กระชับตึงนะฮะแต่ไม่ถึงกับเด้งแบบหลายๆคันที่ผมไม่ค่อยชอบนะคือมีฟีลที่มันมีความแฟลตที่เราลูดไปกับถนนที่ราบเรียบแบบนี้แต่มันก็จะส่งผ่านความรู้สึกให้เห็นว่าถึงแม้จะเป็นลาดยางถนนที่ดีแบบนี้เราก็ยังสัมผัสได้ถึงปั๊มของถนนอยู่เหมือนกันก็ซึ่งเป็นคาแรคเตอร์ที่ถูกต้องในการจูนช่วงล่างสำหรับรถสปอร์ตนะครับนี่แหละครับคือการขับขี่แบบสปอร์ตแบบแท้จริงเดี๋ยวผมขอลองแซง3 2 1ไปครับขึ้นเรื่อยๆจังหวะของเกียร์ซิงเกิลสปีดเนี่ยมันเป็นฟีลแบบขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนเป็นเคิร์ฟที่ไต่ขึ้นแบบต่อเนื่องเฉยๆนะฮะก็จะมีความรู้สึกแบบมันอาจจะไม่ได้กดแบบปุ๊บแล้วมีความแบบฟีลแบบฟืดหลังติดเบาะกระชากไปมันเป็นความเร็วที่ขึ้นเรื่อยๆเป็น gradual นะฮะอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะก็ฟีลอาจจะไม่ได้ว่าร้อนแรงถึงขนาดกระชากไปกระชากอย่างนี้เหมือนมาคารเทอร์โบอันนี้ต้องเรียน
แบบตรงๆเลยนี่ฮะมีเอียดด้วยกดหนักๆปุ๊บนี่พวงมาลัยไม่ตั้งตรงนี่มีเป๋นะทำเล่นไปนะ แม่งขึ้นเร็วมากรถเดียว176 กิโลเมตรต่อชั่วโมงฟิลของคันเร่งและเบรกนะฮะคันเร่งนี่ก็จะเป็นกลไกของคันเร่งที่พรีเมียมจริงๆเรากดลงไปปุ๊บเนี่ยจะเป็นแรงต้านแล้วก็แรงเยอะกับตัวฝ่าเท้าเราเนี่ยทำให้รู้สึกถึงพวงมันเป็นคันเร่งชั้นดีนะแบบรถแพงๆส่วนเบรกเนี่ยนะอย่างที่เมื่อกี้ก็บอกไปนะเนี่ยพอแตะไปปุ๊บเนี่ยมันเปลี่ยนไปด้วยพลังนะครับเวลาเราเหยียบเบรกปุ๊บเนี่ยรู้สึกเลยว่าคาลิปเปอร์นะครับเบมโบหน้า4พอร์ตนะครับแล้วก็ของ Continental หลังแบบ sliding piston เนี่ยทำงานได้ดีนะครับเบรกแล้วรู้สึกว่ามีพละกำลังในการหยุดรถเนี่ยที่สร้างความมั่นใจได้ดีมันดูลงไปเลยแล้วก็เราสามารถที่จะเนี่ยฮะผมลงน้ำหนักเท้าแบบผมไม่จำเป็นต้องแบบมาเกรงฝ่าเท้ากลัวว่าเบรกหนักมากไปกว่านี้แล้วหัวจะทิ่มหัวขมำเป็นการจูนเบรกที่เรียกว่านี่แหละครับแบบไฮคลาสจริงๆฟีลนะครับแม่งก็คือมาเซราติจริงๆแม้เราจะทำให้เรารู้สึกว่าเราคอนเนคกับตัวแชสซีรถนะครับไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยที่ให้นะครับฟีลฟีดแบ็กที่ดีมากนะฮะให้แรงส่งผ่านแรงสั่นสะเทือนส่งผ่านมาในปริมาณกำลังดีถึงฝ่ามือและความไดเรกของพวงมาลัยเนี่ยคุณดูดิเนี่ยโคตรแม่นยำอ่ะนะฮะเนี่ยจังหวะฟรีนี่แทบไม่มีเลยรถคันนี้เปลี่ยนไปด้วยความกระปี้กระเป๋าแล้วด้วยแรงบิดที่เยอะขนาด820นิวตันเนี่ยเรียกว่ามันพลางตัวน้ำหนักพลางน้ำหนักของตัวรถได้ดีครับทั้งที่ตัวรถเนี่ยหนักนะ 2.48 ตันนี้ไม่ใช่เบาๆแล้วนะแบตผมลืมบอกไปเลยแบตนะครับเป็นลิเธียมไอออน NMC นะฮะที่มีความจุสูงถึงนะครับ105กิโลวัตต์อาวแบบ gross นะครับถ้าใช้แบบ usable จริงๆจะลดลงมาเหลืออยู่97กิโลวัตต์อาวชาร์จเต็มเนี่ยวิ่งไกลอยู่ประมาณ501กิโลเมตรมาตรฐาน WLTP ส่วนนะครับออนบอร์ดชาร์เจอร์เนี่ยก็เรียกว่าทันยุคทันสมัยถึงแม้ว่าจะเป็นแบตเทคโนโลยีแบบ400โวลต์นะแต่ทำเล่นไปเขาดีไซน์มาเพื่อกลุ่มลูกค้านะครับแบบลักชัวรี่จริงๆเพราะว่าส่วนใหญ่กลุ่มลูกค้าระดับลักชัวรี่อ่ะซื้อรถไฟฟ้าเนี่ยมักจะนิยมชาร์จไฟที่บ้านมากกว่าที่จะมาแบบมารอชาร์จข้างนอกแล้วก็แน่นอนเขาอาจจะไม่ได้ใช้ไปไหนเยอะดังนั้นเนี่ยการกลับมาบ้านแล้วชาร์จไฟที่บ้านถือว่าเป็น priority นะครับ Max AC เลยรองรับนะครับการชาร์จได้สูงมากนะครับอยู่ที่22กิโลวัตต์เลยโอ้โหเรียกว่าจัดการเลยครับบ้านต้องมีไฟ3เฟสไปขอการไฟฟ้าปุ๊บเนี่ยก็ติดตั้งวอลชาร์จแบบนะครับ3เฟสปล่อยกำลังไฟได้สูงสุด AC อยู่ที่22กิโลวัตต์ก็ถือว่านี้แหละผมว่าเป็นเทคโนโลยีที่ up to date นะแล้วก็ยังไม่ถือว่าเชยถึงแม้จะซื้อรถคันนี้ไปคุณใช้ไปอีก 4-5 ปีข้างหน้า22กิโลวัตต์นี่ถือว่าแรงอยู่แล้วนะแล้วก็ส่วน Max DC เนี่ยรองรับการชาร์จได้สูงประมาณ150กิโลวัตต์อาจจะไม่มากนะครับแต่ก็อยู่ในสแตนดาร์ดที่รับได้นะครับ0-80% ใช้เวลารอประมาณ29นาที not bad ครับถือว่าอยู่ในสแตทอยู่ในเลเวลของมาตรฐานแล้วครับประมาณว่า0-80เนี่ยหรือ10-80ไม่เกินครึ่งชั่วโมงเนี่ยฟิลนะฮะถึงแม้ว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงล่างที่สปอร์ตที่สุดแล้วแต่บนถนนแบบนี้นะครับถนนแบบที่ใช้ความเร็วได้แล้วก็ลาดยางแบบนี้นะก็จะรู้สึกว่ามันไปได้โอเคนะไม่ได้ว่ากระด้างกระเดือกอะไรมากกระเด้งกระดอนอะไรมากนะฮะโดยรวมโอเคเนี่ยขับแบบชิวๆก็รู้สึกว่าช่วงล่างมันก็คอมโพรไมซ์อยู่เหมือนกันไม่ถึงขนาดว่ากระแทกกระทันกระด้างด้วยนะครับมันแมทชิ่งกันอ่ะถ้าให้ผมสังเกตนะตอนนี้เราเซตแข็งสุดก็จริงแต่ด้วยแก้มยางนะครับหน้า45หลัง40หน้า255หลัง295เนี่ยถือว่าไปได้ดีในโลกของการใช้งานบนถนนในเมืองไทยเราอีกเรื่องหนึ่งที่อยากชมเลยนะก็คือ driving position รถคันนี้นะฮะพอขึ้นมานั่งปุ๊บเนี่ยยังไม่ทันจะอะไรเลยผมก็รู้สึกว่าผมกับเขาเนี่ยคอนเนคกันได้ดีแหละเพราะว่าการดีไซน์ตำแหน่งท่านั่งเนี่ยยอดเยี่ยมและรวมไปถึงเบาะที่มันเป็นคุณภาพแบบอิตาเลียนจริงๆคือเข้ามาปุ๊บเนี่ยไอ้เบาะสปอร์ตซีตัวนี้โอบกระชับได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวบีบน่องนะครับบีบเอวเนี่ยนั่งแล้วรู้สึกว่าเฟิร์มมากนะฮะโอเคมากๆเลยนะแล้วรวมไปถึงนะครับความต่ำเตี้ยนะครับของการปรับตำแหน่งเบาะนั่งเนี่ยอยู่ในเลเวลที่โอเคนะอาจจะไม่ได้ต่ำขนาด Porsche แต่ก็ต่ำพอที่เรารู้สึกว่าเรารับรู้อาการตัวรถแล้วเป็นการขับขี่แบบสปอร์ตที่คนขับนะครับอยากได้นะครับมาเซราติก็ให้มาชัดเจนบายขออีกรอบครับบายนี่ฮะจุดๆเลยเลยวิ่งแรงแล้วเนี่ยแรงแล้วนะครับเนี่ยเทลเบรกเข้ามาครับเบรกเข้าไปก่อนดีครับไปยิงไปเลยครับโค้งกว้างนะครับที่ความเร็วประมาณ100นิดๆนะครับ120กว่าเฟิร์มนะครับติดอยู่เป็นอย่างในรางนะฮะนี่ช่วงล่างแต่ตอนนี้สิ่งที่ผมได้ยินชัดนะได้ยินไหมเสียงกระจกป่ะ เสียงกระจกหลังเว้ยเนี่ย
ที่มันเราลูดไปกับไอตัวแบรีเออร์บนถนนนะดังกรืดแบรีเออร์ที่ทำให้เป็นเรื่องเซฟตี้แบรีเออร์ว่าการว่าคนขับหลับหรือเปล่าเนี่ยนะหรือออกนอกเลนเนี่ยรู้สึกเสียงที่มันกระพือขึ้นมามันนิดนึงนะเสียงกระจกนะไปครับเปลี่ยนเลนปึ๊บตบเลนปึ๊บขึ้นเร็วมากนะเนี่ยแป๊บเดียว177-78เนี่ยฟิลเบรกนะฮะเนี่ยผมชอบฟิลเบรกเนี่ยทุกครั้งเลยเบรกมาสเตอร์ตีมันจะเป็นอารมณ์จูนแล้วปุ๊บเนี่ยแม่งคือเบรกรถระดับแบบซุปเปอร์คาร์จริงๆคือคุณรับรู้ว่าการนะครับของแชสซีของช่วงล่างนะฮะแล้วก็ผิวถนนตอนที่คุณเบรกไปฮะตอนเวลาคุณขยี้เบรกแรงๆเนี่ยเราจะรับรู้ว่าการหมดเลยมันไม่มีการโกหกเนี่ยเราจะรู้ว่าตัวรถเนี่ยมันสื่อผ่านมันบ่งบอกอะไรเรานะครับว่าตอนนี้ถนนแบบนี้นะตอนนี้คุณเหยียบเบรกไปปุ๊บเนี่ยรถมันมีอาการดิ้นไปตามรอนคลื่นของถนนเนี่ยโอ้โหมันส่งผ่านมาทุกอนูแบบชัดไปหมดเลยนะฮะมันไม่ใช่ว่าเบรกไปปุ๊บหน้าลงอย่างเดียวนะครับหลังอื่นเราไม่ได้รับรู้อะไรเลยเนี่ยแหละคือเป็นการสื่อสารระหว่างรถกับคนจริงๆให้ฟีลมันดีคุณภาพการขับขี่แบบสปอร์ตและเป็นเอกลักษณ์ของสไตล์รถอิตาเลียนก็คือเนี่ยครับมีความไลฟ์ลี่มีการที่เราคอนเน็กกับแชสซีได้นี่ครับคือความพิเศษในการจูนรถนะมีความแตกต่างผมว่ามาคารโทโบอีวียังไม่ได้คอนเน็กขนาดนี้นะแล้วฟิลพวงมาลัยเนี่ยคันนี้ผมว่ามีความที่มันสื่อฟีดแบ็กกลับมาได้มากกว่านะลองดู3-2-1นี่ครับ3-2-1โคตรคมคุณดุดันมากนะครับเวลาเรามุดซ้ายมุดขวานี่โคตรดุอ่ะผมบอกเลยนะดุมากๆเนี่ยไปปุ๊บชูดแต่จังหวะขึ้นมันจะเป็นฟุ๊บปึกแบบคู่แข่งของเขาก็คือมาคารโทโบนะโอ้โหแบบเดียว185เร็วครับฟิลนี้เป็นเอกลักษณ์แบบมาเซเรติจริงๆดิ้นไลฟ์ลี่นะครับเบรกก็รู้สึกเร่งก็รู้สึกขับเร็วลูดไปเนี่ยช่วงล่างไม่โกหกฟิลดีนะฮะเรียกว่าจูนมาปุ๊บเนี่ยโหมีคาแรคเตอร์ที่แตกต่างผมว่าถ้าคุณจะมองว่ารถไฟฟ้าเนี่ย2มอเตอร์แรงม้า600กว่าม้าขับ4ล้อก็เหมือนกันอันนี้ต้องคิดใหม่ต้องลองมาขับครับเกคาเล่โฟโกเล่คันนี้มีคาแรคเตอร์ความเป็นรถอิตาเลียนแท้ๆนั่นก็คือพวงมาลัยที่มีชีวิตชีวาพูดคุยกับคุณสื่อผ่านมือคุณชัดซีที่นะครับส่งผ่านความรู้สึกเนี่ยส่งผ่านคุณหมดเลยไม่ว่าลอนขึ้นถนนนะครับ every bump every curve นะครับกี่องศาเนี่ยเรารับรู้หมดตอนเวลาเราเบรกไม่ใช่แค่เบรกดีเบรกพูดคุยกับฝ่าเท้าเราเบรกพูดคุยกับสะโพกเราตัวรถมีอาการยังไงตอนขณะเบรกหนักเบรกเบาเรารู้สึกหมดเลยโอ้โหมันเป็นอะไรที่ทอล์กทีฟนะฮะรถซุปเปอร์คาร์รถไฮเพอร์ฟอร์แมนซ์รถสปอร์ตคาร์ที่ดีต้องทอล์กทีฟก็คือพูดคุยกับคนขับสื่อสารทุกแฟกเตอร์เข้ามาหาคนขับเพื่อเป็นข้อมูลให้คนขับได้ตัดสินใจนะครับว่าณเวลานั้นรถยังเอาอยู่ไหมตัวคุณจะไปเร็วกว่านี้ไหมตัวคุณจะต้องเบาหรือคุณจะต้องเบาลงแล้วหรือคุณจะต้องเบรกหนักไปกว่านี้นะครับเลี้ยวเป็นยังไงนะครับนี่แหละครับสุดยอดผมถือว่ามาเซราติเกคาเล่นะครับในภาวะในการขับเร็วเนี่ยโหมันเป็นรถที่เปี่ยมไปด้วยชีวิตชีวาและพูดคุยกับเราแล้วก็เป็นสไตล์อิตาเลียนจริงๆคือทอล์กทีฟนั่นเองโอเคเดี๋ยวถึงเซสชั่นนะครับที่จะทดสอบนะครับอัตราเร่งนะครับ0-100เคลมไว้บนเปเปอร์นะครับประมาณ 4.1 วินาทีนะครับส่วน80-100ยี่นะครับผมจัดให้แล้วก็ได้สแตทตัวเลขของมาคารโทโบมา80-100ยี่เนี่ยมาคารโทโบทำได้ประมาณ2วินะครับเดี๋ยวมาดูว่านะครับเจ้าเกคาเล่โฟโกเล่นะครับที่แบกแรงม้านะครับเรียกว่าน้อยกว่าแรงบิดน้อยกว่าเนี่ยมันจะตามเจ้ามาคารโทโบเนี่ยได้ชิดขนาดไหนเดี๋ยวจัดให้ครับThere's a lot of boys, so I do my thing. I shake my ass just like it's my birthday. Get out of my way. โอเคครับพร้อมแล้วนะครับที่จะมาทดสอบนะครับอัตราเร่งนะครับของ Maserati Grecale Fogole นะฮะตอนนี้อยู่ในโหมดสปอร์ตเรียบร้อยนะฮะโหมดสปอร์ตปุ๊บเนี่ย suspension ก็เป็นแบบสปอร์ตทุกอย่างสปอร์ตแล้วก็ให้มอเตอร์คู่เนี่ยทำงานเต็มที่ที่550ม้า820นิวตันเมตรนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับจูนระบบนะครับเจ้าตัว ESC แบบสปอร์ตให้ด้วยนะฮะแล้วตอนนี้ผมขึ้นหน้าจอนะครับนี่ครับdrag race ขึ้นมานะครับเพื่อนะครับให้เขาจับเวลาให้เลยนะครับว่า0-100กี่วินาที0-160กี่วิ0-200เมตรนะครับกี่วินาทีแล้วก็รวมไปถึง0-400เมตรควอเตอร์ไมล์เนี่ยกี่วินาทีส่วน braking distance เนี่ยทำไม่ได้นะครับเพราะตรงนี้เป็นถนน public road นะฮะเอาประมาณนี้เดี๋ยวพร้อมแล้วเราจะไปกันเลยเข้าเกียร์ดีรอจนลงเราไปนะครับโอเคพร้อมครับ3-2-1ไปโอ้โหมีสลิปโอ้ยเจ้ายาวชุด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 ยาว
ร่กันบ้างได้นะเพราะตรงนี้ต้องเบาแล้วตรงนี้ต้องเบาแล้วอันตราย0-100ครับทำได้ 4.3 วินาทีนะครับแล้วก็0-160นะครับ9.9 วินาทีนะครับ0-200 เมตร 8.1 วินาทีที่ความเร็ว145 กิโลเมตรต่อชั่วโมงควอเตอร์ไมล์ครับ 12.5 โหถือว่าเร็วมากๆนะครับสำหรับเป็นการเป็น road version นะส่วน braking distance ผมไม่ทำครับโอ้ก็เรียกว่าว้าวแล้วนะสำหรับรถคันนี้ สุดยอดนะฮะในรอบเดียวแล้วกันนะครับเพื่อความปลอดภัยนะฮะเพราะว่าตรงนี้มันเป็น Public Road นะครับทำมากก็ผมมองว่าไม่ใช่เป็นเรื่องดีเอาว่าดีสุดนะครับที่ทำได้นะครับ4จริงๆมี 4.2 ด้วยนะรอบแรกนะครับแต่เรา delete โปรไฟล์ไว้นะฮะก็เรียกว่า Base Lab วันนี้ที่ทำก็ใกล้เคียงเคมนะครับ 4.2 วิทั้งที่นั่งกันมา2คนอิงตามนี้เลยแล้วกัน Base Lab นะครับตามแถวสุดท้ายนะฮะพอต้นไมล์ 12.5 วิก็ถือว่าโอ้โหว้าวแล้วอะโอเคพร้อมนะครับเดี๋ยว80 100ยี่ให้โชว์กันเลยว่าประมาณไหนนะเดี๋ยว drop down นิดนึงโอเคความเร็ว constant แล้วเดี๋ยวนะพร้อมนะครับ3 2 1ไปชูดพวด 4.50 นี่ทำไมน้อยอ่ะแปลกนะอะไรเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวผมขอลองทำอีกรอบแล้วกัน3 2 1ไปมาอันนี้เต็มที่ไป 3.25 โอเคหน่อยก็ว่า4กว่าเป็นไปไม่ได้3ต้นนะครับเดี๋ยวขอลองอีกสักรอบหนึ่งเรียกว่าอัตราเร่งนี่จัดจ้านใช้ได้แล้วแหละนะครับสำหรับนะครับ550 ม้านะครับ HP ด้วยนะครับแล้วก็แรงบิด820 นิวตันเมตรเหลือๆแต่ถ้าเทียบกับคู่แข่งของเขานะครับซึ่งราคาก็ใกล้เคียงกันมากนั่นก็คือ Porsche Macan Turbo EV เนี่ยต้องยอมรับนะว่าลายนั้นเขาจัดจ้านกว่า0-100เขา 3.3 นะครับ80 120เขา2 วินะฮะโอ้โหเนี่ยฮะมันมีความมันตรงนี้ชื่นชอบจริงๆนะครับมีท็อร์กสปริตเป็นหลังเยอะกว่าหน้านิดหน่อยในภาวะโหมดสปอร์ตเนี่ยมันว่ะโอเคใกล้แล้วนะครับพร้อม3 2 1ป้ายเหลือแล้วโอ้โหเป๊ะว่ะเป๊ะจริงๆโอเคเราดูโค้ง S นี่นะฮะเทลเบรกเข้าไปเบรกโอเคประมาณสัก120ยัดเลยโอ้โหยอดเยี่ยมมากครับในเรื่องของอัตราเร่งและอัตราเร่งแซงถือว่ายอดเยี่ยมนะครับทำได้ก็ใกล้เคียงเคมมากครับวันนี้เบสแลบก็อยู่ประมาณ0-100 4.2 นะฮะแล้วก็ควอเตอร์ไมล์เรา 12.5 เลยนะฮะว้าวว่ะนะฮะก็ถือว่าเร็วมากแล้วครับแล้วก็รวมไปถึงนะฮะอัตราเร่งแซงเนี่ยประมาณ 3.2 ใช้ได้เลยโอเคตอนนี้ผมขออยู่ในโหมด Max Range ก่อนละกันแล้วก็เดี๋ยวจะพรีเซนต์ในเรื่องของระบบ ADAS นะฮะคันนี้เห็นเป็นรถแบบSport SUV ระดับซูเปอร์คาร์แบบนี้นะฮะก็จัดเต็มในเรื่องของระบบนะครับช่วยขับจัดมาให้เรียบร้อยนะฮะเรามาดูนะครับระบบ ADAS ของเขาที่เขาให้มานะฮะว่าทำงานดีขนาดไหนก้านขวามือนะฮะกดไปเลยครับพัวready ครับอันนี้เพิ่มความเร็วผมเพิ่มไปสัก7-80แล้วกันตอนนี้ไม่เห็นนะมาครับระบบมันจะไม่เลี้ยวเองนะครับเนี่ยครับไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวนะครับไม่เลี้ยวเองนะฮะไม่มีระบบ steer assist นะครับเนี่ยเราต้องเลี้ยวเองมันกลายเป็นแค่ฟีเจอร์นะครับก็คือตัว active cruise control เท่านั้นเองตอนนี้ตั้งความเร็วไว้ตัวเลขสีเขียวผมเห็นละประมาณขอสัก85แล้วกันนะแล้วก็ตั้งระยะห่างรถคันหน้าได้ครับว่าใกล้ไกลตอนนี้ก็เนี่ยฮะผมกดให้ดูแล้วดูหน้ากราฟิกกันแล้วกันตอนนี้ผมขอตั้งไว้ประมาณสักครึ่งนะครับ2 ขีดพอนะครับน่าเสียดายนะครับแหมราคาขนาดนี้นะครับไม่มีระบบออโต้สเตียร์นะครับมีระบบเลนคีปนะครับเขาเตือนเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยถ้าผมกินซ้ายมาเนี่ยระบบจะเตือนเนี่ยเส้นส้มๆขึ้นแล้วมันก็จะเตาะพวงมาลัยออกให้เบาๆเนี่ยเมื่อกี้ว่าเหมือนเราหลับในอารมณ์ประมาณนั้นเนี่ยลองทางขวานะเนี่ยดันขวามาแล้วก็ตั้งได้ครับว่าให้เขาสั่นสะเทือนที่พวงมาลัยเบากลางหนักตั้งได้อันนี้ตั้งกลางๆนะครับแล้วก็มีให้ผลักมาเข้าอยู่ในเลนราคาขนาดนี้อันนี้นิดนึงนะมันน่าจะมีระบบนะครับตัวนะครับช่วยเลี้ยวนะครับช่วยประคองให้อยู่ในเลนนะครับน่าเสียดายจริงๆนะ
ประมาณนี้ครับก็เรียกว่าระบบยังค่อนข้างเบสิกเป็นนิดนึงนะครับกับราคาแบบนี้ประมาณนี้สคิปไปเลยโอเคเรามาดูกันเรื่องของดีไซน์ดีกว่านะครับสำหรับเจ้า Maserati ตัว Grecale Folgore นะก็ต้องบอกตรงๆก็คือมันคือรถที่เรียกว่าสปอร์ตตี้ในทุกมุมมองไฟหน้าที่เป็นอารมณ์นะครับมีความคล้ายคลึงนะครับกับพี่น้องร่วมตระกูลนะครับของตัว Maserati นะครับช่องดักอากาศหน้านะครับเขายังคงนะครับอนุรักษ์เอาไว้นะครับถึงแม้ว่าเขาจะยังเป็นรถไฟฟ้าก็ตามเนี่ยแล้วก็วางตำแหน่งของช่องดักอากาศเนี่ยเรียกว่าอยู่คนละระดับกับไฟคู่หน้าเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูอินเสิร์ตคลิปให้ดูนะครับคุณจะเห็นเลยว่ามันจะวางต่ำลงมาเพื่อทำให้รู้สึกว่าสแตนด์มันเตี้ยดูแล้วจะไม่ใช่เป็นทรงแบบพวกรถ SUV ประมาณนั้นนะครับเป็นความจงใจของนะครับคนออกแบบต่อมานะก็เป็นตรงจุดที่เป็นสัญลักษณ์ของ Maserati ทุกรุ่นนะครับนั่นก็คือนะครับรอยแผล3รอยนะครับก็คือรอยจากไตรเดนต์นั่นเองนะครับซึ่งนะครับของตัว Grecale Folgore เนี่ยก็เป็นเวอร์ชันไฟฟ้าปุ๊บเนี่ยก็ทำหน้าที่ในการนะครับฝังไฟ LED ไว้3จุดนะครับเท่มากมันจะโชว์ไฟนะครับตอนเราล็อกและอันล็อกขึ้นมานะครับเรืองแสงขึ้นมาสวยๆนะฮะรวมไปถึงนะครับลายล้อแม็กคันนี้นะครับก็จะเป็นลายที่เรียกว่าดูเป็น Aero Disc เป็นไกลๆนะครับขอบ20นิ้วนะครับให้มาจากโรงงานเลยแล้วก็เป็นแบบทูโทนบลัชเงาสวยงามมากเบรกครับเป็นแบบหน้าเป็นของ Brembo 4 พอร์ตนะครับดิสเบรกหน้านะครับเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่350มิลนะครับส่วนหลังก็จานดิสเนี่ยก็มีขนาดเท่ากับหน้าครับแต่ในความหนาของตัวจานเนี่ยจะบางกว่าด้านหน้าส่วนเบรกหลังเนี่ยเป็นของ Continental นะครับเป็น sliding piston เพนท์นะครับตัวคาลิปเปอร์เป็นสีคอปเปอร์เพื่อบ่งบอกความเป็นรุ่นไฟฟ้านั่นเองสวยงามมากนะฮะในส่วนของ body line นะครับก็จะมีในส่วนของประตูนะครับ body line ในส่วนกลางเนี่ยโหดูแล้วมีมัดกล้ามดูมี shoulder line มีความบึกนะครับผมชอบส่วนด้านหลังครับไฟท้ายนะฮะบอกเลยว่ามันได้แรงบันดาลใจมาจากรุ่น 3200 GT แน่นอนนะฮะไฟท้ายบูมแมลงเรื่องชื่อมันจะมีความเชฟที่มีความใกล้เคียงกันกับไฟท้ายบูมแมลงของรุ่นนั้นนะฮะเรียร์ดิฟฟิวเซอร์เนี่ยออกแบบมาแล้วดูมันโอ้โหเรียกว่ามันหล่อมาจากโรงงานนะเรียกว่าอย่างนั้นคุณนะฮะแล้วยิ่งคันนี้เนี่ยเป็นสีดำด้วยเนี่ยโอ้โหผมว่ามันยิ่งดุขึ้นไปใหญ่ดูดีจริงๆนะฮะเรามาดูภายในกันบ้างครับภายในก็เรียกว่าเป็นภาษาดีไซน์ตามแบบฉบับของ Maserati จอคนขับนะครับก็สามารถปรับเปลี่ยนกราฟิกหน้าจอแล้วก็บอกอินโฟต่างๆได้อย่างชัดเจนตามสมัยนิยมส่วนจอกลางเนี่ยเรียกว่าเป็นลูกเล่นที่ proudly present มากของ Maserati ซึ่งถ้าให้พูดตรงๆนะผมวิจารณ์นะผมว่าเขาทำงานได้ดีแบ่งพาร์ทชัดเจนเลยนะครับเป็น2พาร์ทส่วนบนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของพวกแบบการปรับเปลี่ยนของระบบหน้าจออะไรต่างๆเนี่ยซึ่งเราสามารถดึงอินโฟที่เราอยากจะดูขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Electric Motor Torque Management Drag Race นะครับหรือจะเป็นหน้าจอ Off Road เนี่ยก็มีเหมือนกันเนี่ยพรีเซนต์ได้หมดเลยนะครับก็ออกมาดูดีเลยทีเดียวนะฮะทำออกมาแล้วก็ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นแบบ Comfort Screen เรียกว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับเป็นหน้าจอแบ่งแยกออกมาเลยเพื่อปรับนะครับในเรื่องของความสบายในทุกโหมดไม่ว่าจะเป็นแอร์เบาะนั่งนะครับจอนาฬิกาซึ่งสามารถมีลูกเล่นปรับหน้าจอเขาเนี่ยเป็นรูปแบบได้3รูปแบบนะครับว่าจะเป็นแบบสปอร์ตหรือเป็นแบบเนี่ยคลาสสิกหรือก็ได้หรือจะเป็นแบบล้ำอนาคตอะไรก็ได้หรือจะทำให้เขาเนี่ยแสดงผลในเรื่องของคอนเทนต์อื่นก็ได้ที่นอกจากจะเป็นนาฬิกาอะไรเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้หมดเลยผมว่าดีนะมันก็ไม่ยุ่งเหยิงที่คุณจะต้องแบบไปเอาฟีเจอร์อีก3 4 5ฟีเจอร์ของความปรับในเรื่องของความสบายปรับปรับแอร์ปรับเบาะเนี่ยแม่งไปอยู่ในรวมกันหน้าจอใหญ่อย่างเดียวนี่พวงมาลัย3ก้านนะฮะก็รูปทรงเดียวกับตัว Gran Turismo นะครับที่คุณนะครับผมก็เคยได้ขับแล้วนะครับหลายคนที่เคยได้ไปเห็นตัวจริงก็นี่ประมาณนั้นยกยอดมาเลยรวมไปถึง Paddle Shift งานตัวนี้นะโอ้โหเป็นโลหะด้วยเนี่ยแต่เจ้าPaddle Shift ตัวนี้ไม่ได้ทำหน้าที่เปลี่ยนเกียร์แล้วทำหน้าที่เป็นตัวนะครับควบคุม Regenerative นะครับนั่นเองนะฮะต่อมาก็จะเป็นเรื่องของคุณภาพเบาะนั่งซึ่งเมื่อกี้ผมก็เกริ่นไปนิดนึงเพราะว่าโหฟีลมันดีตำแหน่ง driving position เนี่ยรถอิตาเลียนทำได้ดีมากวัสดุที่ใช้เนี่ยเรียกว่ารักโลกด้วยวัสดุเนี่ยครับที่มาทำตัวพนักพิงนั่งนะครับแล้วก็พนักพิงหลังเนี่ยก็เรียกว่าเป็นวัสดุอีโคเนลนะครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับแล้วก็รวมไปถึงลายกราฟิกที่เขาใช้เนี่ยเป็นลายที่ใช้เลเซอร์คัตนะครับใช้เลเซอร์ในการฉลุลายเรียกว่าคมสวยนะครับแล้วก็รวมไปถึงครับเครื่องเสียงคันนี้ให้มาเลยครับกับราคานี้นะให้มานั่นก็คือ Sonos Faber High End Surround Sound ว้าวมากนะครับแล้วก็เนี่ยครับทริมมิ่งนะครับรอบคันเนี่ยก็จะเป็นลายเวฟวิ่งนะครับเป็นลายถักทอแบบคาร์บอนไฟเบอร์ที่แซมด้วยนะครับตัวคอปเปอร์ที่เป็นทองแดงออปชันตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นได้สีนี้นะครับแล้วก็รวมไปถึงทริมมิ่งแบบนี้นี่ให้มาฟรีเลยกับเวอร์ชันโฟเลที่เป็นไฟฟ้านะครับต่อไปครับด้านหลังเดี๋ยวผมไปนั่งให้ดูว่านั่งสบายขนาดไหนกับวิวเบสที่ยาวถึงนะครับ 2.9 เมตรโอเคครับตอนนี้ก็มานั่งหลังแล้วนะฮะมาดูกันเลยว่านั่งสบายขนาดไหนโอ้
เบาะนั่งได้ดีมากครับเรียกว่ามันไม่ต่ำเกินไปนะฮะ positioning ของการวาง layout ของเบาะหลังเนี่ยเรียกว่านั่งแล้วรวมไปถึงนะครับเวลาเรามองทัศนวิสัยไปด้านหน้าเนี่ยจะรู้สึกเลยนะครับว่าไม่ได้ถูกบดบังจากเบาะคู่หน้ามากนะครับเบาะตัวนี้เนี่ยมาเซราติเขาเรียกว่าเป็นการเซตอัพเบาะแบบ theater seat นะครับ theater seat ก็หมายถึงว่าเบาะหน้าเนี่ยของคนขับและผู้โดยสารหน้าเนี่ยไม่ได้บดบังทัศนวิสัยนะครับในมุมมองด้านหน้าให้กับผู้โดยสารหลังสักเท่าไหร่นะครับเรียกว่าดีนะเพราะว่าหลายเจ้าเนี่ยพอเบาะเนี่ยออกแบบแล้วต่ำเตี้ยมากเนี่ยเบาะนั่งหลังเนี่ยทำให้รู้สึกเลยว่าเบาะคู่หน้าเนี่ยโหมันบดบังหมดเลยรู้สึกว่านั่งแล้วอึดอัดนั่นเองนะนี่คุณดูดิทัศนวิสัยมันจะดูรู้สึกโปร่งๆนะฮะทั้งที่ตัวรถมันออกแบบมาก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวรถมันดูใหญ่นะแต่นี้ถือว่าเป็นกลิ่นในการออกแบบที่ดีนะครับเบาะนั่งตำแหน่งดีนะฮะแล้วก็พนักพิงนะครับปรับไม่ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสไตล์ยุโรปเขาจะไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของการปรับทิวเอนของเบาะที่นั่งหลังกันมาตั้งนานอยู่แล้วนะทุกวันนี้เรามาเห็นก็คือพวกจะเป็นพวกรถลักษณะพวกรถจีนเนี่ยจะมาเป็นคนทำตอนแรกแต่องศาในการนั่งเนี่ยผมมองว่าก็อยู่ในเลเวลที่ไม่ถึงกับแบบโอ้โหสบายขั้นสุดแบบปรับเอนนอนมันยังเป็นองศาของการตื่นตัวนะเพราะอย่างว่ารถคันนี้นะมันก็คือรถสปอร์ต SUV นั่นแหละฟิลเนี่ยเขาคงต้องการถ่ายทอดความรู้สึกสนุกนะครับในการโดยสารเนี่ยของคนนั่งหลังเนี่ยให้รู้สึกฟิลตื่นตัวไปกับนะครับคาแรคเตอร์สปอร์ตของรถคันนี้ด้วยนั่งแล้วโอเคนะผมว่าก็ไม่ได้ตั้งชันขนาดนั้นอยู่ในองศาที่รับได้ฮะถ้าอยากจะเอนนอนก็อาจจะล่นนะครับล่นหลังลงล่นก้นไปข้างหน้านิดหน่อยก็จะรู้สึกว่าอยู่ในเลเวลที่สบายขึ้นนะโดยรวมก็ถือว่าดีแล้วก็วัสดุนะครับก็จะเหมือนด้านหน้าเลยนะครับหนังแท้ตัดสลับกับหนังอินโคนิลนะฮะแล้วก็ตัดเย็บได้สวยงามกราฟิกดีไซน์สวยงามนะฮะที่วางแขนแล้วก็โนมิกดีนะฮะวางแล้วโอเคเลยนะฮะวัสดุในการตกแต่งพรีเมียมนะครับเป็นซอฟต์คูชั่นแล้วก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เวฟวิ่งนะครับในการถักทอเส้นคาร์บอนลายคาร์บอนไฟเบอร์ผสานกับลายคอปเปอร์ทองแดงหน้ากากลำโพง Twitter สวยงามนะฮะเปิดประตูแบบ e-latch นะครับเรามาดูเล็กรูมเฮดรูมกันบ้างว่า wheel base ที่บอกว่ายาวมากเนี่ย 2.9 เมตรเนี่ยเทียบเท่ากับ BMW Series 5 G60 เลยเนี่ยมันจะนั่งแล้วเหลือสเปซขนาดไหนเริ่มจากเล็กรูมครับ1กำปั้น2กำปั้น3กำปั้น3กำปั้นอีก1นิ้วครับเรียกว่าคนตัวสูงประมาณสัก180สบายบือขายาวๆนั่งสบายเลยเฮดรูมนะครับ1กำปั้น1กำปั้นกับอีก4นิ้วครับเรียกว่าเหลือเยอะเลยทั้งที่รูปทรงของนะครับหลังคาก็ออกแบบให้มันดูมีความสโลปมีความสปอร์ตแบบสไตล์คูเป้นะถือว่าออกแบบได้ดีเยี่ยมนะฮะไลเนอร์นะครับสวยงามเป็นอะคันธาร่านะฮะจริงๆมันไม่ใช่อะคันธาร่านะผมว่ามันก็จะมีวัสดุสังเคราะห์ชนิดหนึ่งแหละนะฮะมีผิวที่คล้ายๆอะคันธาร่านะฮะฟิลดีนะฮะแล้วก็มันดูดแสงดีนะครับไม่สะท้อนแสงไม่แสบตาดีครับฟิลนั่งโอเคหลังจะมีแอร์อีก1โซนนะครับสามารถปรับได้นะครับปรับแรงลมปรับอุณหภูมิได้อิสระเลยก็ให้ความสะดวกสบายเต็มที่กับผู้โดยสารด้านหลังได้เต็มที่นะครับดีนะแล้วส่วนด้านล่างครับก็สำหรับนี้แหละครับสำหรับนะครับคนสมัยใหม่แน่นอนครับต้องติดมือถือติด iPad นะครับก็จะมีช่อง USB A1 C1 ให้เรียบร้อยเลย full option นะครับส่วนด้านหน้าก็จะมีนะครับกระเป๋าจิงโจ้นะครับไว้ใส่แท็บเล็ตก็ได้ไว้ใส่ของใส่มือถือหรือจะใส่กระเป๋าเล็กๆน้อยๆได้นะครับโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับเล็กรูมนะครับนี่นะครับสามารถนั่งไขว่ห้างได้สบายนะครับอาจจะต้องโยกหลบขาดีๆนิดนึงจะได้ไม่เตะเบาะหน้านะครับแต่ก็นั่งได้สบายโอ้โดยรวมผมว่าโอเคนะเก็บเสียงเป็นไงตอนนี้นะครับผมว่าใช้ได้นะตอนนี้ความเร็วที่เราใช้อยู่อาจจะไม่เร็วมากนะครับ780เดี๋ยวลองเร่งขึ้นไปสัก100 120นะฮะเดี๋ยวลองฟังดูขอดูนิดนึงว่ากระจกเป็นแบบอะคูสติกาหรือเปล่าอะคูสติกกลาสนะครับ2ชั้นฟังดูนะได้ยินประมาณนี้เงียบนะผมว่าเงียบเลยนะเสียงลมด้านข้างที่ปะทะกับบอดี้ไลน์ตัวรถนะครับผมว่าเก็บได้ดีใต้ท้องดีนะแต่จะไม่ได้เงียบแบบเงียบขนาดนั้นนะแต่โดยรวมในรถคันนี้เนี่ยรูปทรงมันก็จะเป็นรูปทรงแนวแบบโค้งมนอยู่แล้วนะครับไม่ค่อยคมไม่ค่อยเหลี่ยมไม่ค่อยต้านลมค่า CD ก็คาดว่าน่าจะทำออกมาค่อนข้างดีโดยรวมเนี่ยนั่งประมาณความเร็วปกติที่ขับใช้เนี่ย80 100 นิดเนี่ยผมว่าโอเคแล้วเนี่ยตอนนี้มีแบรีเออร์ตรงถนนปืด
ก็ถือว่าเก็บมาค่อนข้างโอเคทั้งที่เป็นยางสปอร์ตนะครับยางตัวนี้ก็จะเป็นตัวบูนสปอร์ตอยู่แล้วคือ Bridgestone Potenza Sport นะฮะแก้มยางอาจจะผมว่าให้มาดีนะคือไม่ได้แบบแก้มบางเกินไปสปอร์ตตี้เกินไปมันจะทั้งกระด้างทั้งเสียงดังเวลาวิ่งบนถนนผมว่าตรงนี้คือเป็นโลกที่มาพอดีนะครับของความว่าสปอร์ตแล้วก็สบายแก้มหน้า45หลัง40ยางหน้า255นะครับยางหลังหน้ากว้าง295เนี่ยเส้นผ่านศูนย์กลาง20นิ้วได้ลงตัวนะครับลงตัวเลยแล้วก็ที่วางแขน1 พรีเซนต์เลยเป็นยังไงบ้างโอเคก็เบสิกนะอันนี้ไม่ได้มีอะไรที่รู้สึกว้าวมากวางแก้วน้ำได้2แก้วแล้วมีช่องตรงกลางเนี่ยประมาณว่าให้เสียบมือถือแน่เลยจริงด้วยเฮ้ยออกแบบดีมันเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่ใส่ใจคุณนะฮะก็เนี่ยครับก็ถือว่าออกแบบดีเสียบมือถือได้นะครับตัวเบาะเนี่ยปรับแบบนะครับ40 20 40นะฮะก็สามารถที่จะ adjust ปรับเนี่ยเราเรียกว่าหลากหลายเลยคุณอยากจะพับเบาะซ้ายขวากลางพับกลางเดียวก็ได้นะครับหรือจะเป็นเฉพาะซ้ายหรือจะเป็นแบบ 60% หรือเป็น 40% อีกด้านก็ได้ก็เรียกว่ามีความหลากหลายversatileมากให้เราปรับเปลี่ยนได้แบบตามความพอใจของคุณเลยมาดูนะครับเบาะหลังนะครับเรียกว่าปรับเปลี่ยนนะครับในการพับเนี่ยทำได้อย่างหลากหลายนะฮะในอัตราส่วน40 20 40นะฮะอย่างเช่นตรงกลางนะครับถ้าเราอยากจะเปิดเฉพาะในส่วนกลางก็ดึงที่เนี่ยครับเชือกตรงนี้เลยนะฮะดึงปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นส่วนกลางอย่างเดียวเลยอาจจะเป็นกรณีที่คุณนะครับจะใส่ไม้กอล์ฟออกมาก็ได้นะครับแล้วยังนั่งได้อีก2ที่นั่งแต่ถ้ากรณีถ้าคุณอยากจะใช้พื้นที่ที่มากกว่านี้นะครับก็นี่ครับมันจะเป็นตัวสลักนะฮะอยู่ทางด้านล่างกดไปเลยครับตัวนี้ก็จะประกบด้านขวาเนี่ยเป็นแบบ 60% นะฮะลงมาพร้อมกันเลยแล้วสังเกตดีๆนะครับพับลงมาเนี่ยเขาเรียกว่าค่อนข้างราบเรียบเลยนะฮะก็เรียกว่ายอดเยี่ยมเลยทั้งท้ายครับเป็นแบบ power tailgate นะฮะสเปซด้านหลังนะครับก่อนพับเบาะก็เรียกว่าจุใจแล้วนะครับประมาณ535ลิตรครับดูดิของที่จะเอามาถ่ายนี่มากกว่านี้ยังไหวอ่ะสบายๆกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆผมว่า2ใบเนี่ยสบายเลย20ลิตรเนี่ยประมาณสัก4ใบถึง5ใบเอาอยู่นะฮะยอดเยี่ยมเลยแล้วตรงนี้เราสามารถที่จะพับเบาะได้ด้วยนะครับนี่ซ้ายขวาเลยสั่งพับได้เลยนะฮะนี่ลองดูพัวสะดวกสบายมากเลยนะโอเคเรามาเช็คนะครับ energy consumption กันนิดนึงขับซิ่งซัดนะครับโอ้ดูดิครับกราฟขึ้นมาน่ากลัวมาก70กิโลวัตต์อาวต่อ100กิโลเมตรนะครับถ้าขับ1กิโลวัตต์อาวเนี่ยวิ่งได้ประมาณ1กิโลกว่าโอ้โหพระเจ้าเอาประมาณว่าคนซื้อรถระดับนี้นะครับก็คงไม่ได้แบบขับใช้อะไรไกลมากนะฮะก็เรียกว่าเน้นซิ่งเน้นเพอร์ฟอร์แมนซ์เป็นหลักแล้วก็เน้นไปชาร์จไวก็นะครับก็ประมาณนึงแต่ที่หลักๆเนี่ยน่าจะชาร์จที่บ้านได้ถึง22กิโลวัตต์ว่ากันไปครับ Mitsubishi E-Motion ผสานการทำงานเครื่องยนต์ไฮบริดใหม่เปลี่ยนความรู้สึกที่เคยเชื่อสัมผัสพลังใหม่ความรู้สึกใหม่ New Mitsubishi Xpander และ Xpander Cross HEV Drive your ambition Mitsubishi Motors จะถามว่ามาถึงสุดท้ายแล้วนะว่าว้าวไหมน่าซื้อไหมถ้าเทียบกับคู่แข่งนะฮะตอนนี้เอาตรงๆเลย Direct Competitor เขาเท่าที่ผมสังเกตก็จะมีอยู่คันเดียวอ่ะนั่นก็คือเจ้า Porsche Macan Turbo EV นะราคาศักดิ์ศรีนะฮะดูใกล้เคียงกันมากนะครับราคานะครับของ Maserati ตัว Grecale Fogale คันนี้นะครับ7,890,000 บาทแต่สำหรับเจ้า Macan Turbo EV นะครับถูกกว่าคันนี้ 100,000 บาทครับ7,790,000 บาทคันนั้นแรงกว่ามากกว่านะครับ600 กว่าม้า639 ม้า 1,130 นิวตันอัตราเร่งก็เหนือกว่าวิ่งกว่า0 3.3 วิโอ้โห80-120เราเคยจับกันมาแล้วประมาณ2วิกว่าเจ้าคันนี้นะครับก็แรงน้อยกว่าอยู่ที่ประมาณ550 ม้า820 นิวตันอัตราเร่ง0 ก็อย่างที่เห็นครับวันนี้เราแบบจริงๆเลยที่เทสได้4.2 วินาทีคอร์ตไมล์ทำได้ประมาณเนี่ยครับ12.5 วินาทีอัตราเร่ง80-120อยู่ที่ประมาณ 3.2 วินาทีเรียกว่าแรงแล้วแหละนะเท่าจริงๆถ้าเทียบความแรงกันเนี่ยออนเปทั้งสมรรถนะจริงในการทดสอบเนี่ยก็ต้องยกให้กับPorsche Macan Turbo EV นะแต่ในสิ่งอื่นของความเป็น Maserati เนี่ยที่เหนือกว่านั่นก็คือฟีลอารมณ์การขับขี่นะถ้าให้ผมจับได้นะฟีลของ Macan Turbo EV เนี่ย
มันอาจจะไม่ได้สื่อผ่านความรู้สึกนะครับในเรื่องของทั้งแชสซีและพวงมาลัยถึงคนขับให้ได้ฟีลแบบอารมณ์แบบมาเซราติขนาดนี้นะครับตรงนี้ถ้าถามผมนะในมาเซราติให้ความรู้สึกที่การขับขี่เนี่ยมีความที่คอนเนคกับตัวคนขับมากกว่านะครับแล้วก็ด้วยรูปทรงการดีไซน์ที่มีความเป็นอิตาเลียนแท้ๆเป็นตัวของตัวเองแท้ๆถ้าคุณมองว่าคุณอยากได้ความแตกต่างแน่นอนอยู่แล้วแหละก็ต้องมาเซราตินะครับเพราะว่าการดีไซน์ภาษาออกแบบของเขาเนี่ยจะมีความที่ยูนิคและไม่เหมือนใครและรวมไปถึงคาแรคเตอร์การขับขี่ที่สไตล์อิตาเลียนคือนั่นนะครับแชสซีมันเหมือนมีชีวิตมันไลฟ์ลี่มันพูดคุยกับคุณมันมีดิ้นมันมีสื่อผ่านนะครับพวงมาลัยที่บอกเกร็ดที่ชัดเจนรู้ว่าล้อหน้าทำอะไรอยู่อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่มาเซราตินะครับที่เท่าที่ผมจับได้นะ driving experience ในวันนี้ของผมเห็นเลยว่ามันเหนือกว่าเจ้ามาคารโทโบ EV นะครับแต่ถ้าเรื่องความแรงต้องยกให้เขาไปครับมาคารโทโบ EV นะคันนั้นเขาแรงจริงนะอันนี้ก็ต้องยอมไปนะครับแต่กับค่าตัวเจ้าคันนี้เนี่ยแพงกว่า 100,000 เชื่อว่าตรงนี้นะครับคุยได้แล้วก็เป็นเรื่องของออปชันถ้าคุณอยากจะเอาออกเอาเข้าตรงนี้น่าจะไปคุยกับทางโชว์รูมมาเซราติประเทศไทยได้นะครับถ้าผมจะเวอร์ดิกนะครับคันนี้กับความพิเศษยูนิคแบบนี้ผมให้ไปครับ4 ดาวครึ่งครับจาก Ford Drive